คุณครับวันนี้เรามานั่งรถไฟที่เมืองจีนกันนะฮะทั้งสบายเร็วและตรงต่อเวลานะครับเราอยู่ที่สถานีรถไฟปักกิ่งนะครับเป็นไงคุณวันนี้คนเยอะไหมครับมันก็กำลังสบายๆนะเพราะว่านี่เป็นหน้าหนาวนะครับเวลาคุณซื้อตั๋วนะคุณแค่ใช้พาสปอร์ตอย่างเดียวนะครับสแกนได้หมดเลยเพราะว่าทุกอย่างข้อมูลเนี่ยจะอยู่ที่พาสปอร์ตหมดเลยนะครับเมื่อขึ้นมาเนี่ยผมให้ดูเลยนี่เป็นไงห้องน้ำถามว่าสกปรกไหมมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นคุณคือคนมันใช้เยอะแต่มันก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดอะเนาะบนรถไฟก็จะมีของมาขายนะฮะนี่อันนี้ที่ผมซื้อมาประมาณ200 บาทก็แอบแพงนิดนึงเนาะแต่ว่าก็อย่างว่าราคารถไฟนะนั่งไปพักหนึ่งก็ถึงแล้วนะครับเป็นไงคุณลองดูนะครับ